สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการกินปลาน้ำจืดดิบเช่นก้อยปลาปลาส้มสิ่งที่ควรรู้ 1. ทางด่วนสู่มะเร็งปลาน้ำจืดเกล็ดขาวเช่นปลาตะเพียนปลานวลจันทร์เป็นพาหะของพยาธิใบไม้ตับซึ่งเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งของโรคมะเร็งท่อน้ำดีที่มีอัตราการเสียชีวิตสูงมากในไทย 2. ระเบิดเวลา 20 ปี การกินพยาธิเข้าไปมักไม่มีอาการในระยะแรกแต่จะเกิดการอักเสบเรื้อรังที่ตับและท่อน้ำดีสะสมนาน 10 ถึง 20 ปี กว่าจะรู้ตัวว่าเป็นมะเร็งก็มักจะอยู่ในระยะลุกลามแล้ว สิ่งที่ไม่ควรทำ 1. ห้ามเชื่อว่ามะนาวฆ่าพยาธิการบีบมะนาวจนเนื้อปลาเปลี่ยนเป็นสีขาวขุ่นหรือสุกมะนาวไม่สามารถฆ่าพยาธิได้พยาธิมีความทนทานต่อกรดสูงมากและยังดิ้นกระแดวอยู่ในนั้น 2. ห้ามดื่มเหล้าตามเพื่อฆ่าเชื้อความเชื่อที่ว่าแอลกอฮอล์เข้มข้นจะไปล้างท้องฆ่าพยาธินั้นผิดมหันต์นอกจากพยาธิจะไม่ตายแล้วยังไปเร่งให้ตับทำงานหนักและเสื่อมสภาพเร็วขึ้นข้อแนะนำ 1. กฎเหล็กสุกเท่านั้นวิธีเดียวที่จะกำจัดพยาธิใบไม้ตับได้อย่างเด็ดขาดคือความร้อนเช่นต้มผัดแกงการหมักดองหรือแช่เย็นในตู้เย็นบ้านไม่สามารถฆ่าพยาธิชนิดนี้ได้ 2. ตรวจคัดกรองด่วนหากคุณเป็นคนที่เคยทานดิบมานานควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจอุจจาระหาไข่พยาธิและอัลตราซาวด์ตับเพื่อหาความผิดปกติแต่เนิ่นๆหวังว่าทุกท่านเมื่อฟังแล้วจะนำไปปรับใช้กันนะครับจากที่ทุกท่านฟังแล้วถ้าพอได้ประโยชน์ไปใช้ในชีวิตประจำวันฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ